และช่วงนี้เชิญรับฟัง1 นาทีกับกปทครับโอกาสที่รถจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเสียกลางทางมักจะพบเห็นบ่อยขึ้นในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าการขับขี่ที่ขาดความระมัดระวังรวมทั้งสภาพรถที่ไม่สมบูรณ์และอาจจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหากรถที่เสียอยู่หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนั้นไม่ส่งสัญญาณให้เห็นชัดเจนโดยเฉพาะช่วงขณะฝนตกซึ่งทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดีนักดังนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือรถเสียต้องเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟเหลืองกระพริบเพื่อเตือนให้รถคันอื่นชะลอความเร็วหากกรณีที่ไฟฉุกเฉินชำรุดให้ใช้ไฟฉายหรือว่ากิ่งไม้มาวางไว้ด้านหน้าและหลังที่เกิดเหตุในระยะห่างพอที่รถคันอื่นจะชะลอความเร็วได้ทันไม่ควรจะยืนมุงดูสถานการณ์หรือว่าโต้เถียงกันกลางถนนเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุถูกรถเฉี่ยวชนรวมทั้งเป็นอุปสรรคต่อการสัญจรของรถคันอื่นด้วยนะคะกรมการขนส่งทางบกเตือนรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทห้ามฉวยโอกาสขึ้นค่าโดยสารและเอาเปรียบประชาชนพบปรับหนักทันทีพร้อมพิจารณาพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตขับรถด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ